Hi guys, I'm Pal. Today I cooking for you นะคะไปค่ะถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวหนูจะมาก่อไฟให้นะคะ Fire นะคะอืมไฟด้วยค่ะนี่ค่ะ อันนี้อันนี้แบบว่า ถ้าคนแบบว่าอยู่บ้านๆเนาะอยู่ทางชนบทหรือบ้านนอกเขาจะรู้แล้วว่า อันนี้เป็นเชื้อเพลิงที่ดีเลยเอมิกชอบไปหาฟืนแล้วก็หายก็ได้ไม่ใช่ไม่ต้องใช้ปืนเลยเหรอผ่านเลยไม่หักเลย โอเค เดี๋ยวรอให้มันแบบว่าติดทั่วก่อนนะคะ แต่ก็ โอเคค่ะรอไปไม่ติดนะทำไมคะอันนี้ตำนะคะตำเครื่องที่จะหมักหมูเลยอันนี้เป็นเครื่องแกงหมักหมูนะคะ มีกระเทียมมีพริกไทยดำแล้วก็รากผักชีค่ะก็ตำเลยขอบคุณค่ะค่ะอันนี้เราก็จะคลุกเขาใส่ไปเลยอันนี้ทำเยอะนะคะต้องใส่ไงไม่ขี่มอไซค์ไปอ่ะแล้วก็คลุกเขาดูแฮนนะคะว้าวเป็นเมลกูดอร่อยเลยค่ะพี่หมีหายำเลยค่ะโอเคค่ะเอลซ่าใส่ไปเลยจ้าเอาข้าวคั่วพริกป่นค่ะเขียงใช่ค่ะทำน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็เขียงด้วยนะซอสฟริสเลยเดี๋ยวเราเข้าคั่วนะคะเที่ยวกินเหล้านะแค่หนูออยเดียวกันเสียงเขาคงอร่อย
ที่จะปิดเสียง อันนี้แจ่วขมเอาขมมากไหมคะ สำหรับพอดีอร่อยครับอันนั้นคืออะไรคะเจียวผมเจียวผม ก็อืม น้องพาวันหยิบโอมกับนั่งตรงนี้ก็ได้นะแล้วหมักนี่กินให้เราเนี่ย เฮ้ยที่รักไอ้ไล่แมงวันหน่อยเด้อ อันนี้เรื่องปกติส่วนผักที่รู้ทำมาช่วยชีวิตเนี่ยเล็กอัพแมงอ๋อแมงยังไม่เลิกงานเลยนะtoo much chili พริกภาษาพริกค่ะchili ชูรสนะคะเอลซ่าโอเคใส่หลายแซ่บหลายชูก้าชูก้าปี๊บพี่อันนี้ชูก้าปี๊บชูก้าปี๊บ you know very good เลยมาตับไปเลย ถ้าไม่ร้อนมันเป็นเพราะ มะเขือเทศพี่English ว้าย thank you 토마토. 응? 토마토. tomato ค่ะ โตมัสโต tomato โอเค โตมัสน้ำ lemon ว้ายเลย เปล่ามึงแบบมึงยังได้ยัง น้ำซอสฟิชแอนตำเหล่าน้องแพรวเลิศอืมsmell good นะคะนี่ค่ะ one two wow my god ชิมI think one more mix โอ้โหอันเนี้ยตกใจนะอันเนี้ยอร่อย พาพายาสลัดเนาะอันนี้มะละกอหรือ in Thailand very good ไก่ food chicken food I like this ค่ะเลย แต่ตกใจใหญ่เขาบอกว่าขาดอ่ะ ไม่ใหญ่อย่างนี้นะอลังดี อันนี้ว่าอันนี้มันจะ อ้าวโอเคนี่ค่ะ ว้าว very good in Thailand food ปิ้งย่า เสร็ ง จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว amazing in Thailand อีสานฟู้ด เสร็จแล้วค่ะ
เออค่ะ อืมอืมนะคะ เอามีดเจาะหน่อยแบบเจาะไม่ใช่ให้เจาะ ดูแล้วลูกอืมซอสปีฉ่ำๆมีค่ะ ขายข้าวหมูย่าง โอเค ข้าวสุก วิกว่าจะสุกเนี่ย ให้เอาซี่โครงก็ อ่ะ ไง อร่อยมาก เป็นไงพี่ อร่อยค่ะ กินกับแบบว่าส้มตำอะไรอย่างงี้เนาะ Come to eat มาค่ะ Welcome โชว์ อืมสลัดอืมบายบาย